อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ BTS เป็นไงน้องอามตกลงมาดูเรื่องหนี้สายสีเขียวค่ะจำนวนเงินคือประมาณ 23,000 ล้านบาทโดยสรุปแล้วก็จะมีการพูดคุยกันนะคะระหว่างทางกทมเองระหว่าง BTSC เองเข้ามาพูดคุยกันที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการชำระการแบ่งเป็นงวดหรือว่าจะเป็นการชำระรอบเดียวข้อมูลล่าสุดนะคะการชำระรายงานข่าวจากกรุงเทพมหานครเบื้องต้นค่ะมีการมอบหมายให้กรุงเทพธนาคมนะคะหารือร่วมกับ BTSC นะคะเพื่อได้ข้อสรุปในเรื่องนี้ก่อนนำมารายงานให้กทมรับทราบหลังจากนั้นค่ะจะดำเนินการทำเรื่องเบิกจ่ายเพื่อชำระหนี้โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียววงเงิน 23,488 ล้านบาทค่ะโดยการชำระหนี้ให้กับเอกชนครั้งนี้จะเป็นการชำระรอบเดียวค่ะไม่มีการแบ่งชำระเป็นงวดทั้งนี้กทมเองได้ตั้งเป้าเริ่มเบิกจ่ายงบประมาณภายในต้นเดือนเมษายนนี้เพราะว่าหากล่าช้าออกไปจะส่งผลให้ดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะก้อนเดียวเลยนะ 23,000 ล้านนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ BTS นะครับท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับเอาละครับจากเรื่องราวของ BTS เราไปดู TikTok กันบ้างถามว่าทำไมนรงค์เอา TikTok มาพูดเนี่ยคือสงครามการค้าจีนกับสหรัฐกำลังจะเกิดขึ้นแล้วอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ SCB EIC บอกว่าเราเนี่ยอยู่ในห่วงโซ่อุปทานการผลิตของจีนดังนั้นเนี่ยช้างสารชนกันเราเป็นหญ้าแพรกหรือเปล่านะครับสงครามการค้ากำลังจะเกิดขึ้นนะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยไปดูเลยก็แล้วกันนะครับก็น่าจะเมื่อเช้ามั้งนะครับผมเห็นนะครับVoice of America หรือ VOA รายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับถึงสถานการณ์ของ TikTok ในสหรัฐอเมริกาว่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐที่น้องอาร์มพูดถึงนี่แหละสตีเวน มนูชินออกมาพูดเมื่อวานก็คือวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังรวบรวมกลุ่มนักลงทุนเพื่อที่จะเข้าไปนะครับใช้ความพยายามในการที่เขาไปซื้อบริษัทโซเชียลมีเดียที่มีชื่อว่า TikTok ซึ่งปัจจุบันนี้มีผู้ใช้มากกว่า170 ล้านคนในสหรัฐอเมริกาในอเมริกานะครับหลังจากที่1 วันก่อนหน้าก็คือวันพุธสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐหรือว่าสภาล่างเนี่ยลงมติอนุมัติร่างกฎหมายห้ามใช้แอป TikTok ในสหรัฐหากเจ้าของปัจจุบันเนี่ยนะครับที่มีสัญชาติจีนเนี่ยไม่ยินยอมขายหุ้น TikTok นะไม่นำหุ้น TikTok ออกขายนะก็คือว่าคือ TikTok ทุกวันนี้เนี่ยเป็นของคนจีนไงเพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้มันเป็นเรื่องความมั่นคงดังนั้นเนี่ยนะครับถ้า TikTok อยากจะอยู่ในสหรัฐอเมริกาต่อเนี่ยนะครับคุณต้องขาย TikTok ในสหรัฐอเมริกาออกนะครับทีนี้มนูชินนะซึ่งเป็นรัฐมนตรีคลังในสมัยโดนัลด์ทรัมป์ก็ให้สัมภาษณ์ CNBC เมื่อวานนี้ว่า TikTok เนี่ยควรมีเจ้าของเป็นอเมริกันแน่ แล้วก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ในที่จีนจะปล่อยให้บริษัทอเมริกันรายใดรายหนึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้ในจีนอันนี้กลับกันไงเหมือนกันบอกว่านะครับแม้แต่จีนเองเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ที่รัฐบาลจีนจะปล่อยนะครับหรือจะยอมให้อเมริกันเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้ในจีนเช่นกันนะครับมันก็เลยเป็นปัญหาสิทีนี้นะครับตกลงเขาให้รายละเอียดไหมน้องอามครับว่ามีนักลงทุนคนไหนที่สนใจยังไม่มีรายละเอียดเลยค่ะว่ามีนักลงทุนกลุ่มไหนคนไหนสนใจแล้วก็ยังไม่เปิดเผยตัวเลขด้วยที่คิดว่ามันเป็นราคาที่เหมาะสมนะคะสำหรับการไปซื้อ TikTok เข้ามาค่ะนะอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับทีนี้พอมีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นสำนักข่าวซินหัวสวนเลยนะครับก็รายงานในเกือบจะทันทีที่มีข่าวนี้ออกมาโดยเมื่อวานนี้โฆษกกระทรวงพาณิชย์จีนนะครับผมไปจำผิดผมไปจำเป็นกระทรวงต่างประเทศแต่เป็นกระทรวงพาณิชย์จีนโฆษกกระทรวงพาณิชย์จีนเนี่ยออกมาเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยหยุดขัดขวางการดำเนินกิจการของบริษัทจากประเทศอื่นอย่างไม่สมเหตุสมผลโดยเฉพาะในกรณีร่างกฎหมายของสหรัฐที่มุ่งเป้าไปยังแอปพลิเคชัน TikTok นะครับเหอยาตงนะครับโฆษกกระทรวงพาณิชย์จีนบอกว่าฝ่ายสหรัฐควรเคารพระบบเศรษฐกิจแบบตลาดและหลักการแข่งขันโดยชอบธรรมอย่างจริงจังและจัดสรรสภาพแวดล้อมที่เปิดกว้างยุติธรรมเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติสำหรับผู้ประกอบการจากทุกประเทศนะครับเหอจะบอกว่าไงครับน้องงามครับก็ยังบอกว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องควรปฏิบัติตามกฎหมายข้อบังคับของจีนอย่างเคร่งครัดนะคะเพราะว่าจีนเองจะใช้มาตรการอันจำเป็นทั้งหมดค่ะเพื่อปกป้องสิทธิผลประโยชน์อันชอบด้วยกฎหมายของจีนประเด็นของ TikTok ในสหรัฐเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าครั้งนี้ครั้งแรกนะไม่ใช่ว่าจะมีการรวมทุนแล้วเพิ่งมาพูดคุยกันนะคะถ้าย้อนกลับไป3 ปีที่ผ่านมา4 ปีที่ผ่านมาปี 2563 ค่ะครั้งนั้นเป็นปีเลือกตั้งประเทศสหรัฐนะคะก็จะพบว่าวันที่ 28 กันยายนปี 63 ค่ะศาลสหรัฐได้มีคำสั่ง
ระงับการห้ามใช้ TikTok ในสหรัฐเลยค่ะโดนัลด์ทรัมป์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐณขณะนั้นเป็นการชั่วคราวตามคำร้องขอของ TikTok นะคะครับทีนี้ก็ปรากฏว่าครั้งนั้นเนี่ยก็คือเขาพยายามห้ามโดนัลด์ทรัมป์ไม่ให้ใช้ TikTok ไงนะครับแล้วก็ขึ้นศาลเลยแต่มีอะไรกันปรากฏว่านะครับ TikTok เขาไม่ยอมไงเขาฟ้องศาลก็บอกไม่ได้ไปห้ามเขาได้ไงอันนี้เป็นเรื่องสิทธินะครับตอนนี้เนี่ย TikTok เนี่ยก็ชนะมารอบหนึ่งแล้วก็เลยกลุ่นกันมานะครับมันก็เลยแบบติดค้างกันมาทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้านะครับกระทรวงพาณิชย์จีนออกมาเทคแอคชั่นแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยผ่านนะครับสภาผู้แทนสหรัฐแล้วก็กำลังจะขึ้นไปสภาบนก็คือวุฒิสภาเนี่ยแล้วถ้าร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านออกมาเนี่ยโอ้โหน้องงามนะครับมันจะเกิดสงครามการค้ารอบใหม่ขึ้นมาอีกแล้วประเทศไทยจะยังไงแล้วผู้ใช้งาน TikTok ในสหรัฐตอนนี้ถ้าประเมินคร่าวๆคือ170 ล้านคนนะคะใช่เยอะมากนะคะอันนี้ก็ต้องติดตามดูแล้วกันนะครับช่วงนี้มาดูหุ้นกันนะครับก็เซ็ตอินดี x นะครับเริ่มปรับตัวลดลงอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลกระทบนะครับจากวอลซีเมื่อคืนนี้หลังจากที่ดัชนี PPI ของสหรัฐอเมริกาออกมานะครับสูงเกินคาดก็เลยทำให้มีการคาดการณ์อุ้ยตัวเลขเงินเฟ้อยังไม่ลงนี่ประมาณนั้นเมื่อเช้านี้เซ็ตอินดี x นะครับปิดไปที่ 1,390.63 จุดลงไป 4.30 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขาย 20,000 ต้นๆนะครับดังนั้นนะครับทิศทางในช่วงบ่ายจะเป็นอย่างไรความน่าสนใจในการลงทุนมีมากน้อยแค่ไหนวันนี้วันศุกร์จะห่อหุ้นกลับบ้านได้หรือไม่นะครับวันนี้พูดคุยกันกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ ASL คุณสุเชษฐ์สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณสุเชษฐ์ค่ะสวัสดีครับคุณนามครับสวัสดีครับคุณณรงค์ครับสวัสดีท่านฟังท่านชมครับผมในแง่ของเด็กเนี่ยทาง ASL มองจุดต้านอยู่ที่ระดับ 1,400 ยังกล้าอยู่ 1,400 นะครับแล้วก็จุดรับที่สำคัญเนี่ย1380ตลอดชั่วโมงเทรดเนี่ยเราพบได้ถึงว่าตลาดหุ้นเนี่ยสามารถยืนได้ใน1390ติดลบเพียงแค่4จุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองข้ามไปอีกอันหนึ่งก็คือตลาดมันมีแนวโน้มที่จะพอที่จะสู้ตลาดได้หุ้นที่สู้ตลาดตอนนี้มีอยู่หุ้นคือปตสผนะครับมี AOT BDMs นะครับมี CK มี AWC มีไทยออยล์แล้วก็มีโกลบอลที่สู้ตลาดได้ในขณะนี้นะในขณะเดียวกันที่แอบขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวของกราฟขึ้นมา50 สตางค์แล้วก็ GPSC ขึ้น25 สตางค์ในขณะที่ไทยคมขึ้น10 สตางค์ในแง่งานรีเสิร์ชเนี่ยออกงาน TOA มาครับ TOA เนี่ยเล่นระยะสั้นนะครับให้ไปจุดต้านอยู่ที่ระดับ21 บาท 40 สตางค์อีกตัวหนึ่งเป็นหุ้นโคโค่นะครับแนวต้านนั้นอยู่ที่ตอนนี้10 บาท 90นะแนวต้าน11 บาท 50ครับพอกลับบ้านครับพอกลับบ้านในแง่ของตัวBDMs ก็น่าสนใจ CK ก็ดูดีนะครับหรือ AOT ครับน่าจะห่อกลับบ้านได้ครับผมแล้วถ้าดูวันนี้จะไปปิดที่ 1,400 จุดได้ไหมคะยากแต่ตลาดอยู่ขนาดนี้1480เนี่ยถือว่า1490เนี่ยถือว่าเก่งแล้วยกนิ้วให้แล้วเพราะว่าขณะนี้ตลาดหุ้นในเอเชียทั้งหมดเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่อ่อนตัวลงหมดแต่แอนดิกของไอ CPI เนี่ยมันเรียบร้อยไปแล้วนะขณะนี้รออย่างเดียวคือรอยุโรปเปิดมาจะเป็นในทิศทางเป็นอย่างไรตอนนี้A10เปิดมาบวก17 จุดนะครับทางโปรตุเกสเปิดมาเป็นลักษณะบวกอยู่แต่ดาวโจนส์ล่วงหน้าขณะนี้บวก2ครับขณะนี้ราคาน้ำมันโลกเนี่ยนะครับราคาน้ำมันโลกเนี่ยเบนซ์เองเนี่ยขยับขึ้นไปอยู่ในระดับค่อนข้างที่ 85.2 กว่าในขณะที่ WTI เนี่ยขึ้นจาก80ไป81 เหรียญแล้วครับนะครับเป็นลักษณะการปรับในทางค่อนข้างดีครับผมได้ครับยังไงได้ติดตามกันขอบคุณครับคุณสุเชษฐ์ขอบคุณมากครับทุกท่านครับสวัสดีครับครับคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ ASL นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของหุ้นมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ